สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้ทำการรีวิวนาฬิกาไปมากมายหลายรุ่นมากๆแล้วนะฮะวันนี้ก็เป็นคราวของกล่องหมุนนาฬิกากันบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดเนี่ยมีกล่องหมุนนาฬิกาเนี่ยให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะไฮเอนด์อยู่ในตลาดเหล่านั้นแล้วก็ราคาเนี่ยโดดเด่นแบบแพงออกมาแบบในระดับหนึ่งเลยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะนำเอากล่องหมุนนาฬิกายี่ห้อดังกล่าวมาให้ดูกันนะครับก็คือยี่ห้อ Wolf นั่นเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็ชื่อเต็มๆของเขานะครับก็จะเป็น Wolf 1834ซึ่งWolf 1834เนี่ยเป็นกล่องนาฬิการะดับไฮเอนด์ที่มีให้เลือกแบบเยอะมากนะฮะว่าจะเอาแบบไหนอะไรแบบนี้นะฮะที่ซื้อมาเนี่ยผมเป็น Wolf รุ่น Meridian มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูทีละอันเลยนะฮะตัว Wolf Meridian เนี่ยมันจะเป็นกล่องมันมีให้เลือกนะฮะว่าจะเป็น1หัวหรือ3หัวก็ได้แต่ผมเนี่ยซื้อมาเป็น3หัวนะครับก็จะใส่นาฬิกาหมุนนาฬิกาได้3เรือนขั้นแรกก่อนทำไมถึงต้องหมุนนาฬิกาเพราะว่านาฬิกาออโต้นะครับอย่างที่เราได้ทราบกันนะฮะว่านาฬิกาออโต้เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโรเตอร์หรือว่าตัวหมุนตรงนี้นะฮะที่มันจะแกว่งไปแกว่งมาไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้นาฬิกาเราขึ้นลานอัตโนมัตินะครับขึ้นลานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ลานที่มันขึ้นไว้เนี่ยส่งพลังงานออกมาให้นาฬิกาเดินดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่มันทุกวันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีกล่องหมุนเลยนะครับถ้าเกิดเรามีนาฬิกาแค่เรือนเดียวแล้วใส่นาฬิกาทุกวันกล่องหมุนเนี่ยมันจะไม่จำเป็นเลยแต่ถ้าเกิดคุณมีนาฬิกาหลายๆเรือนแล้วแบบไม่ได้ใส่ทุกวันไม่ได้หมุนเวียนกันแบบนั้นเนี่ยบางทีเวลาเราวางไว้เฉยๆเนี่ยพอตัวโรเตอร์มันไม่ทำงานเนี่ยผ่านไปสัก 3-4 วันนาฬิกามันพลังงานสำรองมันก็หมดอ่ะมันก็จะหยุดเดินไปนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความแบบรำคาญนิดนึงเวลาคนที่แบบมีหลายๆเรือนแล้วแบบอยากจะหยิบนาฬิกามาใช้แล้วอยากให้มันเดินต่อเลยอะไรแบบนี้มันก็จะแบบไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับดังนั้นกล่องหมุนก็อาจจะจำเป็นสำหรับคนที่มีนาฬิกาออโต้หลายเรือนแล้วก็สลับกันใส่ไม่ทันตัว Wolf นะฮะเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างไฮเอนด์มากๆแล้วนะฮะมันก็จะมีข้อดีแตกต่างกับกล่องหมุนนาฬิกาที่เราดูเจอตาม Lazada หรือว่าตามเว็บจีนอะไรแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของวัสดุก่อนคือตัววัสดุของ Wolf เนี่ยรุ่น Meridian เนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์ประมาณแบบเป็น Open ก็คือไม่มีกระจกอะไรมาคุมตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเทรย์ที่เอาไว้วางแบบเครื่องประดับหรือว่าจะเป็นแบบสมมติเบื่อยังไม่อยากจะเอาหมุนก็วางแบบนี้ได้นะฮะตั้งในห้องนอนก็ได้สวยๆดีไซน์แบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะฮะอาจจะกังวลเรื่องมันจะฝุ่นเกาะนาฬิกาไหมหรือว่ามันจะแบบทำให้สกปรกไหมก็จากการใช้งานเนี่ยผมใช้มาประมาณครึ่งปีเป็นอย่างต่ำเลยนะฮะก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องฝุ่นเลยตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมาเกาะไม่ได้มีความสกปรกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับอาจจะเพราะว่ามันแบบมันหมุนอยู่ตลอดด้วยฝุ่นก็ไม่ได้เกาะนาฬิกาอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการเก็บนาฬิกาของตัว Wolf Meridian เนี่ยจริงๆของ Wolf เนี่ยทุกรุ่นเลยนะครับตัวเก็บนาฬิกาจะเป็นแบบนี้ผมว่าเขาออกแบบได้ชาญฉลาดมากเลยนะฮะก็คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นสปริงครับก็คือสามารถบีบแบบนี้ได้มันก็จะเด้งออกมานะฮะทำให้เราสามารถใส่กับนาฬิกาได้หลากหลายความยาวมากๆนะครับถ้าเกิดเป็นสายแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยเราก็เลือกช่องที่มันไกลๆนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับกลัดไว้นะครับแล้วเราก็บีบให้มันเล็กแบบนี้บีบให้มันเล็กนะฮะแล้วเราก็ใส่เข้าไปมันก็จะใส่ง่ายมากๆแล้วเราก็ทำการให้มันคลายตัวมันก็จะล็อกนาฬิกาของเราไว้แบบนี้นะครับเราก็แค่ดันเข้าช่องไปแล้วมันจะมีให้ snap นิดนึงด้วยปุ๊บแบบนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วหรือแม้แต่โรเล็กเรือนเล็กๆแบบนี้นะครับที่เพิ่งรีวิวไปเราก็ปลดสายของมันก่อนแบบนี้นะฮะคลายสายไว้แล้วตอนจะใส่นะครับเราก็ทำการบีบแบบนี้แล้วก็วางเข้าไปแบบนี้นะครับปรับหน้าปรับตานิดนึงนะครับขยับด้านหลังให้มันแน่นๆหน่อยเราก็ทำการลงไปปุ๊บเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่ตัวนาฬิกานะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการหมุนกันบ้างนะครับก็หลักการทำงานของมันง่ายๆนะครับท่านแรกเสียบปลั๊กก่อนปลั๊กก็มีช่องอย่างนี้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปปั๊บตัวด้านหลังเนี่ยเป็นไม้เคลือบเงามีโลโก้ Wolf ด้วยนะฮะสวยงามมากเลยนะครับฟังก์ชันการทำงานนะครับง่ายๆเลยนะครับผมอาจจะต้องจับมันท่านี้ไว้นะฮะเดี๋ยวมันล่วงนะครับด้วยความที่ Wolf เนี่ยเขาดีไซน์มาให้แต่ละเรือนมันสามารถแยกหมุนกันได้เลยนะครับคือเราสามารถตั้งค่าได้เลยว่าจะให้หมุนซ้ายกี่รอบหมุนขวากี่รอบในแต่ละวันเริ่มจากปุ่มนี้ก่อนนะฮะปุ่มนี้คือการกำหนดว่าหมุนขวาอย่างเดียวหมุนซ้ายอย่างเดียวหรือหมุนทั้งขวาทั้งซ้ายตอนนี้ผมเลือกเป็นหมุนทั้งขวาทั้งซ้ายนะฮะก็ถ้าเกิดจะเอาแบบหมุนขวาอย่างเดียวก็แบบนี้ได้ตรงนี้ก็เป็นหมุนขวาอย่างเดียวนะครับถ้าดูใกล้ๆ A เป็นหมุนขวาอย่างเดียว B หมุนซ้ายอย่างเดียว C ก็ซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ย off ก็คือตอนมันปิดอยู่นะฮะ
on ก็คือเปิดใช้งานส่วนอันด้านล่างเนี่ยเอาไว้ตั้งเวลานะครับในการหน่วงก็คือเป็นช่วงแบบ delay time อะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาตั้งกันดูนะครับพอเราบิดมาที่ตัวตั้งเวลานะครับปุ๊บตอนนี้ผมเนี่ยตั้งไว้ก็คือ24ชั่วโมงให้ทำงานทีหนึ่งมันก็จะมีการเว้นระยะถ้ามันหมุนครบรอบของมันแล้วเนี่ยมันก็จะเว้นไว้24ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาหมุนใหม่อะไรแบบนี้นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับจะใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือไปตั้งเวลาก่อนแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยพอเปิดสวิตช์ออนปั๊บเนี่ยมันก็จะกระพริบนิดแป๊บหนึ่งอ่ะให้เราสามารถตั้งได้ว่าจะหมุนกี่รอบสมมติผมตั้งที่300ผมก็ปล่อยออกมาแบบนี้เลยรอมันหยุดกระพริบสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำการหมุนต่อ300รอบให้เองเลยแบบนี้เริ่มหมุนครับหมุนรอบหนึ่งนะครับตัวเลขเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยเป็น299แล้วอันนี้คือผ่านไปรอบหนึ่งละตอนนี้ขึ้น299พอหมุนรอบหนึ่งก็จะเหลือ298ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันจะมีการหยุดเบรกด้วยมีการพักเบรกด้วยมันไม่ได้หมุน300รอบทีเดียวนะฮะมันก็มีการพักเบรกแบบพักหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มหมุนต่อถ้าเกิดเป็นโหมดหมุนซ้ายหมุนขวามันก็จะหมุนขวาแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวหมุนซ้ายแป๊บนึงอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วก็กล่องนาฬิกาที่มันสามารถตั้งค่าได้แบบนี้นะครับมันจะทำให้เราไม่สามารถคือไปขึ้นลานเกินได้นะฮะเพราะว่านาฬิกาบางอันเนี่ยคือถ้าเกิดลานมันเต็มละเราหมุนจนลานมันเต็มแล้วเนี่ยแล้วเรายังจะไปแบบหมุนมันเร็วขึ้นหรือแบบไปหมุนอย่างต่อเนื่องอีกเนี่ยอาจจะทำให้นาฬิกาเสียหายได้นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยมอเตอร์อาจจะซื้อมาจากจีนอะไรเงี้ยฮะถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาเนี่ยมันหมุนแบบฟึบแบบหมุนเร็วมากเลยนะฮะอาจจะทำให้แบบตัวนาฬิกาเรามีปัญหาได้นะครับเวลามันมอเตอร์มันพังขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะพังเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแต่อย่างของตัว Whoop เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามันไม่น่าจะทำอันตรายนาฬิกาเราเพราะว่าแบบก็ตัว Whoop อย่างรุ่นนี้นะครับก็ราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทได้นะฮะถือว่าเป็นรุ่นไม่แพงแล้วนะฮะถ้ารุ่นแพงเนี่ยเป็นหลักล้านก็มีนะครับอันนี้ลองไปดูในเว็บได้เลยนะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว Whoop นะครับมอเตอร์เงียบมากนะฮะอันนี้ให้ฟังเสียงนะครับใกล้ๆเลยอันนี้เอาไมค์ไปใกล้ๆตัวมอเตอร์เลยนะครับเอาง่ายๆนะฮะไม่ได้ยินเสียงการหมุนเลยครับไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ของตัวหมุนนาฬิกาแม้แต่น้อยเลยนะฮะถือว่าเงียบมากแล้วก็ออกแบบมาได้ดีมากรวมๆก็มีประมาณนี้นะครับใครที่แบบต้องการแบบอะไรที่มันดูดีนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์เลยประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องหมุนของ Whoop ก็สนใจก็ไปซื้อกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ของเขานะฮะหรือว่าจะลองไปเซิร์ชดูก็ได้นะครับในไทยก็มีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเอาเข้ามาขายแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ